มื่อเสียงไซเรนดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิดผู้คนต่างเร่งรีบวิ่งหาที่หลบซ่อนแสงเมืองในเมืองค่อยๆริบหรี่ลงเหลือเพียงความเงียบงันที่เข้าปกคลุมยาวนานไปจนถึงรุ่งสางนี่คือภาพจำของเคอร์ฟิวมาตรการควบคุมทางสังคมที่ถูกใช้มาตั้งแต่ยุคกลางเพื่อระงับความไม่สงบแต่ว่าในโลกยุคสมัยใหม่มาตรการเหล่านี้กลับพัฒนาและซับซ้อนยิ่งขึ้นมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การห้ามก้าวเท้าออกจากบ้านแต่ยังรวมถึงการปิดกั้นโลกดิจิทัลไปจนถึงการบังคับใช้กฎหมายพิเศษที่ยืดเยื้อนับทศวรรษในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางข้ามผ่านมิติของการจำกัดเสรีภาพในหลากหลายพื้นที่ทั่วโลกทั้งในอดีตและในปัจจุบันเพื่อสำรวจว่ากรงขังที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์และสร้างผลกระทบที่ฝังลึกในหน้าประวัติศาสตร์อย่างไรบ้างติดตามทั้งหมดได้ในประวัติศาสตร์พื้นที่และประเทศที่มีการเคอร์ฟิวทั่วโลกครับย้อนกลับไปในช่วงสงครามอ่าวปี 1991 ปาเลสไตน์ดินแดนที่ถูกยึดครองโดยอิสราเอลเคอร์ฟิวในกรณีนี้นั้นถือเป็นตัวอย่างของการควบคุมที่มีระยะเวลาสั้นแต่ว่ามีความเข้มข้นในระดับสูงสุดรัฐบาลอิสราเอลได้ประกาศเคอร์ฟิวแบบตลอด 24 ชั่วโมงครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมซึ่งถือเป็นการเคอร์ฟิวที่ครอบคลุมที่สุดนับตั้งแต่การยึดครองในปี 1967ลองจินตนาการถึงการบังคับใช้มาตรการทั้งวันทั้งคืนที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์ต้องถูกกักบริเวณอย่างสมบูรณ์พวกเขาไม่สามารถเดินทางไปทำงานในอิสราเอลได้ส่งผลให้ครัวเรือนจำนวนมากตกอยู่ในความยากจนทันทีซ้ำร้ายยังเกิดวิกฤตขาดแคลนสิ่งของจำเป็นอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอาหารและยารักษาโรคสำหรับเด็กและคนชราความเข้มงวดนี้สะท้อนถึงการปราบปรามภายใต้ความตึงเครียดทางการเมืองเพราะมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการลงโทษหมู่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสนับสนุนอิรักบทเรียนจากปาเลสไตน์ในปี 1991 นี้จึงเป็นเรื่องราวความหลังอันน่าเจ็บปวดจากการบีบคั้นชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างถึงที่สุดในยุคที่เราเชื่อกันว่าโลกไร้พรมแดนการควบคุมไม่ได้ถูกจำกัดด้วยรั้วลวดหนามอีกต่อไปกรณีของแคชเมียร์ในอินเดียเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของ e-curfew หรือการปิดกั้นการสื่อสารที่ยาวนานที่สุดในประเทศประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2019 ทันทีที่รัฐบาลอินเดียประกาศยกเลิกสถานะพิเศษของแคชเมียร์ก็ได้ทำการตัดขาดช่องทางการสื่อสารทั้งหมดในหุบเขาแคชเมียร์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์พื้นฐานโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตการปิดกั้นที่กินเวลายาวนานกว่า165วันส่งผลให้ประชาชนกว่า8ล้านคนในพื้นที่หุบเขาแคชเมียร์ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความเงียบงันนักข่าวไม่สามารถส่งข่าวสารออกไปสู่โลกภายนอกได้องค์กรสิทธิมนุษยชนจึงเปรียบพื้นที่นี้ว่าเป็นเรือนจำเปิดเพราะแม้จะเดินออกจากบ้านได้แต่ประชาชนกลับถูกตัดขาดจากข้อมูลข่าวสารและเศรษฐกิจโลกอย่างสิ้นเชิงแม้จะมีการผ่อนปรนในช่วงต้นปี 2020แต่ก็ยังจำกัดความเร็วอินเทอร์เน็ตไว้เพียง 2G และห้ามเข้าถึงโซเชียลมีเดียสะท้อนให้เห็นถึงความน่ากลัวของการควบคุมในยุคดิจิทัลที่กระทบไปถึงการเข้าถึงข้อมูลสุขภาพและการทำธุรกรรมทางการเงินในประเทศที่รัฐบาลกลางล้มเหลวหรืออยู่ท่ามกลางสงครามกลางเมืองเคอร์ฟิวอาจไม่ได้เป็นเพียงคำสั่งจากรัฐแต่เป็นสภาวะที่ถูกกำหนดโดยความรุนแรงสำหรับสาธารณรัฐแอฟริกากลางซึ่งประสบปัญหาความขัดแย้งมาตั้งแต่ปี 2012 เคอร์ฟิวได้กลายเป็นมาตรการซ้ำๆที่ต้องประกาศใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์เช่นในช่วงที่กลุ่มกบฏ Coalition of Patriots for Change หรือ CPC พยายามโจมตีเมืองหลวงบางกีรัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉินตั้งแต่ 20:00 น. ถึง 5:00 ผลลัพธ์คือราคาสินค้าพุ่งสูงกว่า 50% และประชากรกว่าครึ่งประเทศต้องรอคอยความช่วยเหลือเช่นเดียวกับที่โซมาเลียซึ่งเผชิญกับสงครามกลางเมืองและการขาดรัฐบาลกลางที่มีประสิทธิภาพมาตั้งแต่ปี 1991 แม้จะมีการประกาศกฎอัยการศึกเป็นระยะโดยเฉพาะหลังการยึดเมืองหลวงคืนจากกลุ่มอิสลามิสต์แต่ความวุ่นวายที่ยืดเยื้อกว่า 30 ปีทำให้หลายพื้นที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายเคอร์ฟิวมาโดยตลอดกรณีเหล่านี้สะท้อนความซับซ้อนที่น่าสนใจครับว่าเมื่อรัฐล้มเหลวความกดดันของการควบคุมทางสังคมจะเปลี่ยนจากอำนาจกฎหมายไปสู่ความรุนแรงของกลุ่มติดอาวุธแทนค
ข้ามมาที่เอเชียตะวันออกประเทศที่ก้าวหน้าอย่างเกาหลีใต้กลับมีความลับทางประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ระหว่างปี 1945 ถึง 1982 เกาหลีใต้ถูกปกครองแบบที่มีการเคอร์ฟิวยามค่ำคืนเป็นเวลายาวนานถึง 36 ปี 4 เดือนเริ่มต้นภายใต้การบริหารของกองทัพสหรัฐและขยายไปทั่วประเทศหลังสงครามเกาหลีเมื่อถึงเวลา 4 ทุ่มจะมีเสียงผู้หญิงจากวิทยุประกาศเตือนให้วัยรุ่นกลับบ้านและหลังจากเที่ยงคืนเสียงไซเรนจะดังก้องใครที่ฝ่าฝืนอาจถูกตำรวจจับกุมหรือถูกปรับควบคู่ไปกับกฎหมายควบคุมสังคมอื่นๆเช่นการวัดความยาวของทรงผมผู้ชายและความสั้นของกระโปรงผู้หญิงอย่างไรก็ตามภายใต้ความกดดันนี้ได้สร้างวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เช่นร้านอาหารและร้านน้ำชาแบบทาบังที่แอบเปิดลับๆตลอดคืนเพื่อให้บริการกลุ่มคนทำงานสื่อแม้แต่สนามบินคิมโปก็ยังต้องปิดทำการในช่วงกลางคืนจนกระทั่งการยกเลิกเคอร์ฟิวในวันที่ 5 มกราคม ปี 1982 โดยรัฐบาลประธานาธิบดีชุนดูฮวานเพื่อปรับภาพลักษณ์ก่อนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก 1988 การสิ้นสุดของเสียงไซเรนในวันนั้นจึงเป็นดั่งสัญลักษณ์ของการออกจากยุคแห่งการกดขี่สู่เสรีภาพที่เบ่งบานในที่สุดครับซีเรียเป็นกรณีศึกษาของการจำกัดเสรีภาพอย่างเป็นระบบภายใต้กฎหมายเดียวที่ยาวนานที่สุดกรณีหนึ่งในโลกกฎอัยการศึกในซีเรียถูกประกาศใช้ตั้งแต่ปี 1963 เมื่อพรรคบาอัดขึ้นสู่อำนาจด้วยการรัฐประหารและกินเวลาต่อเนื่องยาวนานถึง 48 ปีเต็มภายใต้กฎอัยการศึกนี้รัฐบาลมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการจำกัดสิทธิพื้นฐานทั้งการสั่งห้ามการชุมนุมควบคุมการเดินทางและการจับกุมโดยไม่มีหมายจับไปจนถึงการสอดส่องการสื่อสารชาวซีเรียต้องใช้ชีวิตภายใต้ความกดดันของการถูกควบคุมมาเกือบครึ่งศตวรรษแม้การยกเลิกกฎอัยการศึกในปี 2011 จะดูเหมือนเป็นลมหายใจแห่งเสรีภาพแต่เหตุการณ์ที่ตามมากลับเป็นสงครามกลางเมืองที่รุนแรงและยืดเยื้อกว่าเดิมเมืองต่างๆถูกล้อมและปิดกั้นกรณีของซีเรียจึงแสดงให้เห็นถึงผลกระทบระยะยาวเพราะเมื่อกลไกการกดขี่ถูกยกเลิกแต่รากฐานความขัดแย้งยังคงอยู่ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมหลายเท่าและที่สุดของเคอร์ฟิวที่เข้มข้นและสะเทือนใจเกิดขึ้นที่เขตเซอร์ในเมืองดิอาบากีทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2015 และสิ้นสุดในเดือนมีนาคม ปี 2016 แม้ระยะเวลาของเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงจะกินเวลาราว 100 วันแต่ผลพวงหลังจากนั้นของการปิดล้อมพื้นที่เพื่อปฏิบัติการทางทหารและการคืนพื้นที่ดินนั้นยืดเยื้อต่อเนื่องนานถึง 5 ปีท่ามกลางการสู้รบอาคารบ้านเรือนกว่า 80% ในเขตประวัติศาสตร์นี้ถูกทำลายจนราบคาบซึ่งองค์กรสิทธิมนุษยชนวิจารณ์ว่าเป็นการลงโทษหมู่ที่ผลักดันให้ประชาชนนับหมื่นคนต้องอพยพออกจากบ้านเกิดและเมื่อพวกเขากลับมาก็พบว่าที่ดินเหล่านั้นถูกยึดไปสร้างโครงการหรูหราที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์เอื้อมถึงที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นคือการเปิดเผยพฤติกรรมของกองกำลังความมั่นคงที่ถ่ายรูปคู่กับกราฟฟิตี้บนซากปรักหักพังด้วยท่าทีเยาะเย้ยถากถางจนนักวิชาการเรียกสิ่งนี้ว่ามันไม่ใช่แค่การทำสงครามแต่มันคือการแสดงอำนาจเพื่อลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เปลี่ยนความโศกเศร้าของผู้สูญเสียให้กลายเป็นเรื่องตลกขบขันเคอร์ฟิวที่เซอร์จึงไม่ได้ทำลายแค่สิ่งปลูกสร้างทางกายภาพแต่ว่ายังทำลายบ้านในความทรงจำของจิตใจผู้คนไปตลอดกาลในขณะที่คำว่าเคอร์ฟิวมักถูกใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินระยะสั้นแต่สำหรับพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยสถานการณ์มีความซับซ้อนยิ่งกว่านั้นเนื่องด้วยความไม่สงบที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่พุทธศักราช 2547 ทำให้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกและพรก.ฉุกเฉินควบคู่กันเพื่อควบคุมสถานการณ์แม้ในทางปฏิบัติจะไม่ได้มีการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานตลอดเวลาแต่มาตรการความมั่นคงที่เข้มงวดเช่นด่านตรวจและการตรวจค้นก็ส่งผลต่อวิถีชีวิตปกติของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สภาพการที่ดำเนินมายาวนานกว่า2ทศวรรษทำให้เกิดบรรยากาศที่นักวิชาการบางท่านเรียกว่าสภาวะยกเว้นที่กลายเป็นเรื่องปกติคนรุ่นใหม่ในพื้นที่เติบโตมาพร้อมกับการมีอยู่ของเจ้าหน้าที่ทหารและกฎหมายพิเศษซึ่งแม้จะมีเป้าหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแต่ในอีกด้านหนึ่งก็นำมาซึ่งข้อถกเถียงเรื่องความสมดุลระหว่างความมั่นคงกับสิทธิเสรีภาพรวมถึงความท้าทายในการสร้างความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชนในระยะยาว
ในโลกยุคปัจจุบันที่รูปแบบการจำกัดเสรีภาพซับซ้อนขึ้นเราคงต้องตั้งคำถามกับสังคมที่เราอาศัยอยู่ครับว่าเราจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้เต็มปากได้อย่างไรถ้ากฎหมายพิเศษที่ริดรอนสิทธิยังคงถูกบังคับใช้ต่อเนื่องจนกลายเป็นความปกติเราจะเรียกว่าเสรีภาพได้อย่างไรถ้าการสื่อสารในโลกดิจิทัลสามารถถูกปิดสวิตช์ให้เงียบงันได้ทันทีเพียงแค่ปลายนิ้วของผู้มีอำนาจเสรีภาพที่เรามีในวันนี้ไม่ใช่ของขวัญที่ได้รับมาฟรีๆแต่มันแลกมาด้วยการต่อสู้ของผู้คนในอดีตและเพราะเสรีภาพเปรียบเสมือนกับอากาศเราจะมักไม่เห็นค่าจนกว่ามันจะเริ่มขาดหายไปอับดุลไททูบอยากฝากไว้ครับว่าหากบันไดที่เราต้องเผชิญหน้ากับโรงขังที่มองไม่เห็นแล้วเราเลือกที่จะเป็นผู้ที่ยอมจำนนในความมืดหรือจะเป็นผู้ที่จุดไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครับ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ